มื่อคืนที่ผ่านมาเราได้พบเสียงประหลาดจากวงโคจรในอวกาศที่ได้ยินทั่วโลกและเสียงนั้นได้มีรหัสว่า E231126 ซึ่งเสียงนั้นมีความยาวมากกว่า4 นาทีรัฐบาลคาดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะระเบิดและมาถึงโลกเราแต่ชาติไทยยังเป็นไทยเช่นเดิมประชาชนชาวไทยเราเกิดมาในชาติเดียวกันเราก็เสียสละชีพไปพร้อมๆกันโปรดอย่าเกรงกลัวเลยพี่น้องชาวไทยขอจบแถลงการเพียงแค่นี้ตอนนี้เสียงประหลาดนั้นเปิดเสียงระเบิดจากดาวอาทิตย์โปรดทราบนี้คือการบอกลาครั้งสุดท้าย